สวัสดีจ้าทุกคนหายกายวันนี้มากินตำซั่วขนมจีนจ้าทุกคนจ้าตำซั่วขนมจีนใส่ปลาหมึกกล้วยหน่อยจ้าทุกคนจ้าเนาะนี่หั่นเป็นสิ่นหน่อยๆนี่แล้วก็มีกุ้งจ้าทุกคนจ้ามาจ้าทุกคนมากินน้ำกันได้จ้าขออนุญาตใช้มือกับซ่อมนะจ้าทุกคนจ้ามาจ้าทุกคนมากินน้ำกันเดี๋ยวพี่น้องแซ่บๆจ้าทุกคนจ้านัวๆเหมือนเดิมจ้าทุกคนน้ำแห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันจ้ะทุกคนซิมปลาหมึกก่อนมาพี่น้องจ้ะกระดาษบาดมือแซ่บติบมันเนี่ยโดนนิ้ว
แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ้าหอมเผ็ดแล้วเหงื่อแตกเลยมือไข่หน่อยทับคักตับแน่จ้ะทุกคนจ้าเผ็ดไปแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ๋าขอบคุณเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ